และอยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งว่าปัจจัยสำคัญอะไรบ้างคะพี่ออฟที่ทำให้การสื่อสารการตลาดครบวงจรพี่ออฟเนี่ยประสบความสำเร็จที่ผ่านมาที่ทำให้ธุรกิจพี่ออฟเนี่ยตลอด4 ปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญนะ ความซื่อสัตย์ของเราที่มีต่อผู้บริโภค ลูกค้าซื้อไปไม่ดีอะผมเปลี่ยนเลยผมถามว่าเราจะเปลี่ยนให้กับกี่คน ซื้อขาย100 คนนะเปลี่ยนไม่ถึง5 คนหรอก เปลี่ยนเพื่อที่จะมัดใจลูกค้ามัดใจผู้บริโภคได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องขมักเขม้นในเรื่องนี้คือ การที่เราต้องรู้ผลิตภัณฑ์ของเราว่าเราดียังไง ลูกค้าถามมาปุ๊บตอบปั๊บเนี่ยโอเคแน่นอน แต่ผมจะต่างกับคุณโตนิดนึงคือ ผมจะตอบเอง เพราะว่าการตลาดของผมในอยู่ที่เมืองจีนเนาะแต่ในเมืองไทยก็คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราเลยต้องตอบเอง เพื่อที่จะดรอคนให้เข้ามารู้จักสินค้าผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น บางทีการจ้างคนในตอบแอดมินต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เท่าเราก็ได้ก็คือตอบเป็นหน้าเสือไปแล้วก็ใช้บอทนิดนึงในการตอบคำถามลูกค้าอย่างเงี้ยครับถ่วงเวลาไว้อย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็มาดูเอง ก็จะมีทั้งไลน์แอดก็มีเนาะ Facebook อย่างเงี้ยครับอีกหน่อยก็คือจะเป็นในเรื่องของที่ทราบมาคืออนาคตเนี่ยเรื่องของ Big Data Big Data นี่ก็สำคัญนะทุกคนเวลาขายสินค้าต้องมี Big Data คือต้องมีอีเมลของลูกค้าเพื่อที่จะ Repeat Order มีอะไรใหม่ๆมานำเสนอไปนะครับแล้วก็ทำในเรื่องของอีเมลมาร์เก็ตติ้งง่ายด้วยถ้าเกิดเรามีข้อมูลแล้วเนี่ยBig Data นี่สำคัญมากพี่ออฟก็มีการเก็บฐานข้อมูลลูกค้าไว้ด้วยครับผมก็มีบางส่วนครับตั้งแต่เริ่มต้นของการทำธุรกิจเลยใช่ไหมคะใช่ครับสำคัญนะตลอดตอนนี้ เพราะว่าฐานลูกค้าเนี่ยพี่ออฟว่ามันสำคัญยังไงบ้างนะฐานลูกค้าสำคัญเราไม่ต้องไปไฟล์เอาหาแล้วอ่ะเขาชื่นชอบผลิตภัณฑ์ยางอยู่แล้วเขาชอบผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับอย่างเวลาการออกงานแฟร์ที่เมืองไทยเราก็จะมีการเก็บเรคคอร์ดในเรื่องของ Line แอดแล้วก็เข้ามา follow ในเพจ Facebook เราแล้วก็จะมีการกรอกข้อมูล landing page อะไรต่างๆถูกไหมฮะนี่ก็สำคัญทุกวันนี้ repeat order จากงานแฟร์เยอะมากนะมีงานแฟร์ตลอดกับการที่เป็นตัวเรานี่แหละเพื่อนๆฝูงๆเราบอกต่อกันไปพี่ออฟก็ต้องไปออกด้วยตัวเองด้วยเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจในการขายสินค้าใช่เขาเห็นหน้าพี่ออฟเห็นแบรนด์ก็คือรู้เลยเหมือนถ้าเกิดเมืองจีนลูกค้าออกใช่ไหมผมก็มีหน้าที่ไปแสดงตัวให้เขาเห็นว่าเฮ้ยนี่เราป่านมาเองแล้วนะเจ้านายมาเองนะก็เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเราสิ่งที่เราก็คือต้องซัพพอร์ตเขาต้องไม่ทิ้งเขาอ่ะพี่ออฟคะแล้วแผนการตลาดในอนาคตของธุรกิจพี่ออฟวางแผนไว้ยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็เมืองไทยรู้จักเมืองจีนรู้จักมีแผนจะไปต่างประเทศที่อื่นอีกไหมคะก็ที่มองไว้คือจะเป็นในเรื่องของอินเดียครับทำไมต้องเป็นอินเดียคะเพราะว่าอินเดียเนี่ยประชากรค่อนข้างเยอะแล้วก็มากมายหลายภาษามากๆค่ะผมมองว่ามันเป็นตลาดเคลโอเชียนเลยซึ่งอาจจะไม่ใช่บลูโอเชียนหรือว่าเรดโอเชียนนะคืออินเดียเนี่ยกำลังการซื้อค่อนข้างเยอะแต่ในทางกลับกันก็มีรากหญ้าเยอะเหมือนกัน2 ประเทศนี้จีนอินเดียรัสเซียเพิ่มอีกประเทศหนึ่งแค่นี้ก็ครึ่งโลกค่อนโลกไปแล้วทำการตลาดทั้งทีลุยกับสถานที่ใหญ่ๆดีกว่าผมคิดอย่างนี้นะก็คืออาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามแต่ด้วยประสบการณ์แล้วเนี่ยเราจะเป็นแบบนี้ถ้าคนส่วนใหญ่รู้จักแบรนด์เราใช่คนที่เหลือก็จะรู้จักด้วยถูกต้องคะแล้วพี่เอาคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างไหมในการที่จะมาเป็นภายใต้แบรนด์ของเราก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกบ้างคะมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกหรอตอนนี้ผ้าห่มก็มีแล้วผ้าห่มก็มีแล้วผ้าห่มก็มีนะผู้เชี่ยวชาญเรื่องการนอนจริงๆมีทุกอย่างที่นอนหมอนมุ้งค่ะแล้วก็มีหมอนข้างสำคัญคือที่ผ้าห่มนี่อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงผมจะอธิบายสั้นๆอย่างนี้คือมันเป็นแผ่นยางเลยนะหนาประมาณสัก 0.5 เซนติเมตรแล้วก็ประกอบด้วยรูเต็มผืนเลยห่มหน้าร้อนก็จะเย็นสบายห่มหน้าหนาวก็จะอุ่นเพราะว่ายางพาราจะเก็บความร้อนและเก็บความเย็นได้ในตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าห่มในหน้าหนาวก็จะอุ่นเลยอันนี้เทสละแล้วก็จะห่มหน้าร้อนก็จะเย็นสบายไม่อับชื้นเพราะคุณสมบัติยางพาราคือไม่อับชื้นไม่อมฝุ่นไม่อมเหงื่อไม่อมน้ำผมว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพอร์เฟกต์นะที่สำคัญคือของไทยเป็นของไทยสำคัญคือของไทยคุณต้อง
คนไทยนะครับ ต้องใช้สินค้าไทยก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเนาะ ต้ ต้ อ อง ง ใช้ ร สิน ณ ค้า รง ไทย ค์ ก่อน ให้คนไทยใช้ของไทยก่อน อย่างที่ผมบอกคือเขาเวลาคนจีนซื้อของเนาะก็จะคำนึงถึงราคาคุณภาพเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นสินค้าไทยขายได้ราคาคุณขายเถอะคุณมาเป็นพาร์ทเนอร์ผมก็ได้ ผมก็มีช่องทางในการติดต่อทำมาหากินให้เลย ค่ะ เปิดหมดทุกอย่างผมเป็นคนที่ไม่เก็บ อยากได้ทริคดีๆ ก็ถามพี่ออฟได้นี่ตามไลน์นี้เลยนะคะ พี่ออฟเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า จากการเริ่มต้นของการทำธุรกิจ จากตอนแรกก็เห็นพี่ออฟขายแบรนด์ไทยนี่แหละใช่ไหมที่ขายเป็นเครื่องนอนต่างๆ เครื่องนอน เนี่ย ครับ ใช่ไหมคะ จากการเริ่มต้นจนถึงวันนี้ ผ่านอะไรความยากง่ายอะไรยังไงมาบ้าง ของการทำธุรกิจ โดยเฉพาะการทำการตลาดเนี่ยค่ะ การตลาดอย่างที่เราแจ้งไปเบื้องต้นคือยากมากคือในเรื่องของภาษาเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่เชี่ยวชาญจริงในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของคุณนะ คุณจะไม่สามารถพูดได้ต่อเนื่องแล้วก็อินกับผลิตภัณฑ์ของคุณเองเลยอะคือให้ผมพูดทั้งวันผมก็พูดได้ ถ้าเกี่ยวกับการนอนหรือว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เราเซลล์อยู่ถูกไหม ค่ะ บางอย่างเราไม่ถนัดเรื่องนี้ เราไปพูดยังไงมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคุณต้องรู้ให้ได้ลึกๆในสินค้าของคุณเองว่าคุณขายอะไรอยู่ แล้วก็ความเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรา คนอื่นก็จะเชื่อมั่นตามเราด้วยนะฮะสำคัญมาก สุดท้ายค่ะอยากให้พี่ออฟลองฝากอะไรกับน้องๆที่ติดตามรับชมแล้วก็ได้มามีส่วนในการที่จะมาฟังพี่ออฟในวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนในการทำธุรกิจ ครับ ในการทำการตลาดให้ประสบความสำเร็จแบบพี่ออฟฝากนิดนึงค่ะ ครับทุกอย่างนะครับสามารถที่จะน้องๆ ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้เป็นแบบพี่ได้ แต่ขอให้มีแรงบันดาลใจที่ดี มีความตั้งใจและมีความรู้ในผลิตภัณฑ์ที่น้องจะขาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดจะพลาดไม่ได้คือ ถ้าน้องคิดนะครับน้องต้องทำเลย ถ้าน้องคิดน้องผัดวันประกันพรุ่งน้องจะไม่ได้แบบนี้ทครับทำทันทีครับ วันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากๆเลย ค นะ รับ คะ ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ แน่นอนค่ะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าทค่ะทำทันทีคิดแล้วต้องทำนะคะ ไม่ทำเราก็เหมือนไม่ได้ลองไม่ได้เริ่มสักทีหนึ่งนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ เรามีของดีอยู่ในบ้านเราก็ต้องช่วยกัน เริ่มจากพวกเรานี่แหละค่ะ ก่อนที่จะก้าวไปสู่ในก้าวต่อๆไปหรือว่าจะเป็นที่รู้จักในอีกระดับหนึ่งในระดับอินเตอร์คือคนไทยของเราก็ต้องช่วยกัน นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเคสดีๆนะคะของการทำการสื่อสารทางการตลาดแบบครบวงจรนะคะไปจนถึงระดับ international เลยก็ว่าได้นะคะวันนี้หวังว่าหลายๆคนคงจะได้ทริคดีๆกลับไป แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ